สัมผัสทะเลใกล้บ้านที่สุดเต็มไปด้วยขยะระยะใหญ่ร้านอาหารลมแล้วเสียลมแล้วเสียลมกินไม่ได้ลมแรงร้านแก้มลิงโดนมีรถแหกด่านมาแล้วรถกำลังทำผิดกฎหมาย1 คันลมแรงมากธงชาติปิวสบายบรรยากาศฝนตกสว่างคนเร่งรีบกันข้ามแยกกันแล้วอุบัติเหตุก็จะเกิดขึ้นช่วงนี้ช่วงฝนตกต่างคนต่างเร่งรีบรถบอก็ทำงานแล้วเมื่อกี้ได้บรรยากาศถ้าดิฉันไปแล้วนะคะจะไปกับคุณลมแล้วนะคะคุณผู้ชายค่ะดิฉันจะไปกับคุณลมแล้วนะคะนี่ลมหัวฝนแล้วผู้ชายทั้งหลายค่ะจะไปกับคุณลมแล้วค่ะครับที่เราเกาะ